ตัวพ่อเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่ชอบบงการทุกคนในบ้านแบบว่าทุกๆเรื่องแม้กระทั่งความรักก็แบบจับคู่ให้ลูกอะไรประมาณนี้แบบทำให้ทุกคนแบบอึดอัดแม่เราอะจริงๆก็ไม่ได้เห็นด้วยกับพ่อแต่ว่าแบบทำอะไรไม่ได้ก็เลยต้องยอมพ่อเพราะว่าพ่อใหญ่ที่สุดในบ้านพี่เราก็เหมือนกันเขาก็คงไม่ได้แฮปปี้ที่จะอยู่ตรงนี้แต่ว่าน้องอ่ะเราเป็นคนหนีออกจากบ้านแล้วใช่ไหมพี่เราก็คงแบบไม่อยากทำให้พ่อผิดหวังอะไรอย่างเงี้ยใช่ตัวเข็มเขาก็จะมีความแบบว่าเฮียบมาเป็นแพทเทิร์นว่าฉันวางตารางเอาไว้แล้วว่าทุกคนในบ้านรวมถึงแม่อะไรอย่างงี้ด้วยจะต้องทำตามแบบสิ่งที่เขาบอกก็จะมีความแบบว่ากดดันเครียดเข้าซีนแต่ละครั้งกับแบบว่าคุณพ่อก็นี่คือแบบว่าไม่ไหวเลยเครียดมากคุณเขมในเรื่องเนี่ยคาแรคเตอร์เขาคือคนมีอำนาจคนหนึ่งเดินมาก็คือแบบมีคนเดินตามซึ่งพี่แจ๊บก็รับบทบาทนี้ได้แบบทำให้เราเชื่อได้เลยว่าคนคนนี้มันดุมันน่าเกรงขามอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แจ๊บกับพี่ปูเป้ก็คือเขาเป็นนักแสดงที่แบบว่าอยู่ในวงการมานานแล้วก็แบบเล่นดีมากอยู่แล้วคือหนูดูมาตั้งแต่หนูแบบเด็กๆอะอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ตื่นเต้นมากที่แบบว่าได้ร่วมงานกับพี่ๆเขาที่แบบว่าเล่นเป็นพ่อแม่เราด้วยแล้วก็เล่นบทที่แบบบทอารมณ์กันด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือพี่เขารับส่งอารมณ์ได้ดีมากๆอยู่แล้วแล้วก็เลยแบบต้องตั้งใจมากๆในการเข้าบทกับเขาเข้าซีนกับเขาเย็นนี้รักขอไปส่งพี่แพมที่บ้านได้ไหมคะถ้าเป็นคุณแพมเดทแรกจับมือหรือจูบคะจูบค่ะรับบทเป็นโอ๊ตนะคะโอ๊ตเป็นเจ้าของบาร์ค่ะบาร์ที่ชื่อว่าริมเฮาเป็นคนอัธยาศัยดีจนเขาอาจจะมองว่าเราแบบว่าเจ้าชู้ก็เป็นฟิลแบบว่าสาวเท่คนหนึ่งอะสาวเท่เป็นฟิลแบบบาร์เทนเดอร์เป็นฟิลแบบเราต้องคอยยิ้มต้อนรับลูกค้าอะไรอย่างงี้คือโอ๊ตจะได้พบกับตัวละครต่างๆเพราะว่าทุกคนแวะเวียนมาด้วยปัญหาที่แตกต่างกันบางคนก็แบบเศร้ามาแฮงเอาท์มาแบบเพราะว่าไม่มีอะไรทำเหงาอย่างเงี้ยใช่คือโอ๊ตจะน้อมรับทุกคนไว้หมดเลยอยู่ที่บาร์นี้คุณโอ๊ตเหรอคะภายนอกเหรอคะก็มีความเจ้าชู้ค่ะแต่เนเน่พูดไว้นะคะว่าเนเน่ไม่ชอบคนเจ้าชู้ค่ะเขาก็มีความที่เข้าหาเรานะคะในเรื่องก็อยากจะมาอยู่เป็นเพื่อนเราเหมือนเขาก็รู้ค่ะว่าเราอาจจะแบบเราอาจจะเหงาเราอาจจะไม่มีใครเพราะว่ามาบาร์เนี่ยเราก็มาคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะเขาจะชอบแกล้งเรากับพี่แพมแบบว่าคอยแย่คอยแซวเพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าจริงๆอ่ะเราสองคนรู้สึกยังไงกันด้วยความที่เขาเป็นเจ้าของบาร์ใช่ไหมเขาจะเป็นคนชอบสังเกตคนว่าคนนี้รู้สึกอะไรอยู่กำลังแบบต้องการอะไรโอ๊ตอาจจะเป็นคนรู้ว่าแพมคิดอะไรกับดอกรักหรือคิดอะไรกับใครโอ๊ตเนี่ยจะเป็นแบบว่าคู่มั่นของกวีพอที่บ้านเราอ่ะเป็นคนแบบฟิกสติ๊กมากเขาก็จะแบบจัดการหาอะไรทุกอย่างมาให้ใช่ไหมโอ๊ตก็จะเป็นหนึ่งในนั้นที่ฝั่งบ้านเขาอ่ะก็จะพยายามที่จะแบบว่าอารมณ์ประมาณว่าแบบว่าพ่อเลือกมาให้แล้วฝั่งนู้นฝั่งบ้านเขาเลือกมาให้แล้วว่าโอเคคนเนี้ยดีนะลองจับมาคุยกันก็จับมาเจอกันโอ๊ตถือว่าเป็นหนึ่งในความสบายใจของกวีประมาณหนึ่งเลยเพราะมีอะไรเราก็จะเดินเข้าไปหาเขาความยากมันเป็นมูฟเมนต์ท่าทางแล้วก็ภาษาที่มันแบบว่าต้องหยอดใช่แล้วก็แบบท่าทางที่มันต้องแบบดูแพรวพราวยากนิดนึง พี่ฝนก็จะแนะนำพี่ฝนจะสอนแบบต้องถือแก้วยังไงต้องนั่งยังไงสายตาหรือว่าการคุยส่วนมากจะเป็นเรื่องท่าทางคาแรคเตอร์เรื่องนี้แบบต่างจากเรื่องที่อื่นๆที่ผ่านมาคือทุกคนจะไม่เคยเห็นแน่นอนจริงครั้งแรกที่ต้องรู้ว่ามาเล่นกับพี่วิวเนี่ยหนูตื่นเต้นมากค่ะเพราะว่าก็เห็นพี่เขาแบบว่ามาก่อนอยู่แล้วตอนแรกก็เก่งๆว่าแล้วแบบแต่ว่าจะเป็นยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตื่นเต้นอย่างเงี้ยค่ะแต่พอทำงานด้วยกันจริงๆรู้สึกว่าพี่เขาน่ารักแล้วก็สบายใจค่ะที่ได้อยู่กับพี่เขาค่ะปกติชีวิตจริงเนี่ยเขาก็เท่อยู่แล้วนะคะพอเป็นโอ๊ตเนี่ยเขาก็จะเท่อีกเวอร์ชันนึงนะคะสนุกเรื่องแบบพี่วิวสนุกพี่วิวก็ชวนคุยอะไรอย่างเงี้ยก็พี่วิวเขาเป็นคนชิลเป็นคนแบบว่าไม่ค่อยเครียดเวลาร่วมงานก็สนุกหนูก็เคยร่วมงานกับพี่วิวมาแล้วรอบหนึ่งแต่ว่าเวลาเขาเข้าบทอะเขาแบบเป็นตัวละครนั้นได้ดีมากๆแบบว่าไม่ต้องจูนอะไรเยอะคือเขาแบบสามารถเข้าถึงบทบาทได้ไวมากๆเลยอย่าบอกนะแพมว่าเธอไม่ได้ไปรักมันเข้าแล้วจริงๆใช่ไหมเนเน่เหรอคะสำหรับหนูนะคะตัวเนเน่เนี่ยในเรื่องเนี่ยจะมีความที่โตแล้วก็นิ่ง
เป็นฟีลแบบว่าเป็นผู้หญิงที่กล้าได้กล้าเสียค่ะ เพราะว่าเขาอยู่กับแม่มาตั้งแต่เด็กๆแล้วคุณแม่เนี่ยก็เสียเขาก็เลยเหมือนแบบอยู่ตัวคนเดียวเขาก็เลยไม่ได้กลัวอะไรหนูรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะโตกว่าอายุหนูซึ่งปกติเนี่ยหนูจะเล่นแบบเป็นเด็กแจ๊ดมีความร้ายอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับบุคลิกปรับแบบทุกอย่างให้มันดูโตแล้วก็ดูนิ่งขึ้นอย่างเงี้ยค่ะดูมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเรารู้สึกเซอร์ไพรส์ทุกครั้งที่เข้าซีนกับน้องเพราะว่าเราจะเห็นน้องที่ไม่ใช่น้องอะคือตัวละครออกมาแล้วก็จะแบบเฮ้ยเราเชื่อว่ะอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะรับส่งกันสนุกอะค่ะหมายถึงว่าเราก็เป็นตัวละครของเราน้องก็เป็นตัวละครของน้อง พี่เนเน่เนี่ยจะต้องเป็นคนที่โตกว่าเรา ความยากในการเล่นกับพี่เนเน่คือตัวน้องมิมเนี่ยจริงๆแล้วอายุน้อยกว่าเราแบบเยอะมากแบบเป็นเด็กแบบน่ารักเลย แต่พอน้องมิมต้องมาเป็นพี่เนเน่เนี่ยเป็นพี่เนเน่ที่ร้ายดุแล้วก็ค่อนข้างที่จะน่ากลัวสำหรับเรา ผมว่าเนเน่เป็นตัวละครลับเขาเป็นอีกหนึ่งคนที่กุมความลับดีกว่า แต่จะกุมความลับแล้วไปในแนวทางไหนรอติดตาม ทุกคนอาจจะมองว่าเนเน่เนี่ยเป็นคนที่ร้ายแต่หนูรู้สึกว่าตัวร้ายทุกตัวเนี่ยเขามีเหตุผลที่เขาจะต้องทำแบบนั้น ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยไปติดตามดูว่าเนเน่เนี่ยทำไมถึงเป็นแบบนี้เผลอๆเนี่ยทุกคนอาจจะสงสารแล้วก็รักตัวละครเนเน่ก็ได้ค่ะ พี่เอกเนี่ยก็เป็นเจ้าของร้านกาแฟนะครับชื่อว่า Art and Us นั่นเองครับเขาก็จะเป็นผู้ชายที่ซื่อๆติสคือเขารักในงานศิลปะเขามีความเชื่อมั่นในงานศิลปะของเขาแต่คนอื่นไม่เชื่อ เขาเชื่อของเขาอยู่คนเดียว คือก็จะมีมุมแปลกๆอยู่อะไรเงี้ยครับในงานของเขาคือจริงๆพี่เอกอะชีวิตน่าสงสารเขาเปิดร้านกาแฟมาเนี่ยก็ขายก็ไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยงานศิลปะเขาก็ไม่มีคนซื้อเพราะคนเข้าไม่ถึงนะครับพี่เอกอะคาแรคเตอร์เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคิดบวกอะนะครับแล้วก็ทุกปัญหามันมีทางออกเสมอแล้วก็จะเป็นคนที่คอยเชียร์อัพทุกคนที่อยู่ในร้านนะครับคือเบื้องหลังรอยยิ้มหรือเบื้องหลังทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเป็นอะมันก็มีปมอยู่ที่ทำให้เขาอ่ะเป็นคนแบบนั้น พี่เอกเขาจะเป็นเจ้าของร้านที่มีความติดก็คือเขาชอบวาดรูปเหมือนกันแต่ว่าจะวาดรูปแบบ abstract แล้วทุกคนก็จะไม่เก็ตว่าแบบพี่เอกวาดอะไรอ่ะไม่เห็นเข้าใจเลยก็เลยชอบแกล้งพี่เอกกันอะไรอย่างนี้แต่พี่เอกอ่ะเป็นคนที่จริงใจแล้วก็แบบรักน้องๆทุกคนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าชอบโดนเด็กๆแกล้งส่วนใหญ่เพราะว่าพี่เขาแบบน่าแกล้งอะไรอย่างนี้ พี่เลโอเป็นคนน่ารักเป็นแบบการพูดการจาอะไรเงี้ยสไตล์คือมันคล้ายกันอาจจะเป็นคน ปากจัดแต่ว่าเป็นแบบพูดเล่นนะซึ่งเราบอกอุ๊ยอันเนี้ยใช่เลยค่ะน่ารักเข้ากันได้ง่ายๆเลย พี่เลโอในเรื่องเป็นตัวโดนชีวิตจริงกับเป็นคนแกล้งคนอื่น เป็นคนปากแจ๋วคนหนึ่ง สร้างสีสันในกองเลยคนเนี้ยก็จะแบบแกล้งคนนู้นแกล้งคนนี้แซวคนนู้นคนนี้ น่ารักนะคะพี่เลโอเป็นคนน่ารักแล้วก็เวลาเข้าซีนอ่ะเขาตั้งใจมากแล้วเขาก็ดีไซน์ตัวละครออกมาได้แบบน่ารักมากๆคือทุกคนอ่ะหลุดขำเพราะว่าเอ็นดูเขามากอะไรอย่างเงี้ยในซีน จริงๆก็คล้ายๆกับผมตัวจริงกับผมก็แบบบวกแบบอยู่ในกองหรืออยู่ในค่ายเราก็อยากจะให้ทุกคนสนุกอยากให้ทุกคนมีความสุขแต่สิ่งที่ยากท่านในพาร์ทของการแสดงเนี่ย คือตัวจริงอะเวลาเราทำส่วนใหญ่เราทำแบบทำงานเป็น MC ทำพิธีกรอย่างเงี้ยเราก็จะมีความเล่นใหญ่อะเล่นใหญ่เฮ้ยสวัสดีครับนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยครับพอมันเป็นการแสดงในซีรีส์ปุ๊บอะถ้าเราเล่นใหญ่จนเกินไปอะพี่ฝนเขาให้บอกว่าโอ้นี่มันดูโอเวอร์แล้วมันดูเป็นพิธีกรมันดูแบบไม่ใช่ชีวิตจริงอะไรอย่างเงี้ยครับก็ผมว่าความยากเนี่ยเป็นการบาลานซ์ energy ของตัวละครครับ เรื่องนี้รับบทเป็นพีมครับผมเป็นบาริสต้าแล้วก็เป็นพี่คนโตรองลงมาจากพี่เลโอคอยดูแลน้องๆในร้าน ก็จะเป็นคนสนุกสนานร่าเริงปกติครับผมแต่ว่าด้วยความรู้สึกของตัวเราเองเรารู้สึกว่าความแฮปปี้ความสนุกของเราเนี่ยมันจะเอามาเพื่อ cover ความเศร้าเล็กๆแล้วก็ความหวังในชีวิตประมาณหนึ่งของตัวพีมครับผมว่าค่อนข้างเหมือนนะอันหนึ่งผมเคยเป็นบาริสต้าในที่นี้ไม่ได้ชงเก่งแค่เคยเปิดร้านกาแฟตอนบอนนี่มีซีนชงกาแฟแล้วยังไปเล่นกับน้องเลยแต่ถามว่าสอนน้องได้ไหมไม่ได้ ตัวสุดยอดเหรอคะเหมือนเขาบอกว่าจะชงกาแฟให้หนูกินตอนนี้หนูยังไม่ได้กินเลยอะซึ่งเขาทำกาแฟเก่งแต่ไม่เคยทำให้กินเลยอะอ้าว
นัชชาคาแรคเตอร์ก็เป็นคนจิตใจดีค่ะ แล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ แต่ค่อนข้างจะมีโลกส่วนตัวนิดนึงหรือแบบอาจจะไม่ค่อยมีเพื่อนด้วยนะคะ แล้วก็ชอบโซเชียลค่ะแบบว่าเล่นโซเชียลติดตามทันทุกเหตุการณ์นะค่ะนัชชาก็เป็นพนักงานคนหนึ่งในร้าน Art and Us นะคะร้านเนี้ยจะมีความอบอุ่นอะไรบางอย่างที่ไม่รู้ว่าเป็นมวลรวมของผู้คนหรือว่าการจัดร้านจริงๆเหมือนทุกคนในร้านเป็นโลกทั้งใบของนัชชาณช่วงเวลานั้นค่ะคือตัวนัชชาเองอะค่ะก็มีปมเหมือนกันซึ่งเป็นปมเกี่ยวกับความรักซึ่งจะเป็นความรักในรูปแบบไหนนี้ก็เดี๋ยวรอดูในเรื่องนะคะเพราะเป็นอะไรที่แปลกใหม่เหมือนกันสำหรับหนูในการรับคาแรคเตอร์นี้ค่ะ นัชชาเนี่ยจะเป็นเพื่อนสนิทของเราเลย เพราะว่าเป็นทำงานด้วยกันใช่ตัวนัชชาก็จะเป็นคนสดใสล่าเริง เป็นผู้หญิงที่เป็นน้องเล็กของร้านนะครับทุกคนก็จะเอ็นดูนัชชาก็จะมีความคอยกัดพี่เอกอยู่บ้างครับแต่ส่วนตัวเขาจะมีปมในเรื่องความรักเช่นเดียวกันอะไรเงี้ยครับเราก็จะต้องเหมือนกับคอยปลอบคอยให้คำแนะนำเขา คุณยายในเรื่องก็เป็นคนใจดีค่ะ เป็นเหมือนที่พักพิงของแพมกลับบ้านไปเมื่อไหร่ก็เจอ เป็นครอบครัวแท้ๆคนเดียวที่เราเหลืออยู่ในชีวิตนะคะ ยายเป็นคนที่ดูเราออกค่ะ มองแพมแล้วรู้ว่าหลานเขาเป็นอะไร โดยที่ไม่ต้องพูด เป็นคนที่คอยให้คำปรึกษาในอีกมุมหนึ่งของแพมค่ะ นอกเหนือจากนั้นก็มีพี่ติต่างที่คอยอยู่กับคุณยายของเราตลอดเวลาคอยช่วยดูแลยายในวันที่เราแบบไปทำงานไปเรียนร่วมงานกับคุณยายนิดกับพี่พัมกินนะคะจะเป็นมุมที่อบอุ่นมากๆเลยค่ะคุณยายเขามีความอบอุ่นที่แบบว่าไม่ต้องสร้างขึ้นเป็นตัวเขาที่แบบอบอุ่นที่สามารถแบบอบกอดเราได้ตลอดเวลาอยู่แล้วได้รับรู้ถึงความอบอุ่นได้แบบง่ายมากๆจากการที่เข้าซีนกับคุณยายส่วนกับพี่พัมกินที่รับบทเป็นตีต่างเนาะอันนี้ก็คือเป็นความสดใสอีกมุมหนึ่งที่มอบให้แพมได้แล้วก็เป็นคนที่แพมมองว่าเป็นคนในครอบครัวเลยแล้วพี่พัมกินเนี่ยเขามีความรักน้องสาวอะเอ็นดูเราเหมือนที่เอ็นดูแพมในเรื่องอร่อยมากมารักหวานมากนี่แหละข้าวในถาดเนี่ยอร่อย